เราจะมาทำพอดแคสต์กันโดยการเราเนี่ยให้แบบเสร็จในเวลา3 ชั่วโมงกัน ลองพูดกับเด็กหนูเข้าใจไหมลูกผู้ใหญ่ก็เป็นอะไรแบบนี้สูงอายุหน่อยโอ้คุณยาย หมา กำลังอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษก็ได้สุดหล่อ อุ้ยเป็นตัวเองแล้วอ่ะสวัสดีค่ะเล่าให้ฟังนะคะเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนเอ่ยเราอยู่ที่กุยบุรีใช่เราอยู่ที่ทะเลนะทุกคนมันจะมืดแล้วก็เลยออกมาให้เห็นทะเลนิดนึงนี่เห็นทะเลเปล่าเราเนี่ยมีชาเลนจ์ที่เราอยากจะทำก็เลยชวนปอนมาทำด้วยกันชาเลนจ์นั้นก็คือ podcast อะไรนะพ่อค้าอะไรนะ podcast ครับผมเราทำ podcast กันเราเนี่ยจะทำพอดแคสต์กันนะคะก็คือเป็นพอดแคสต์แบบพอดแคสต์แรกในชีวิตก็คือจริงๆแล้วที่ฟังชวนปอนมาเนี่ยเพราะว่าฟังเห็นว่าปอนมีศักยภาพเขาเรียกว่าอะไรนะก็คือเหมือนปกติเราฟังก็คือเป็นคนชอบฟังพอดแคสต์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบเวลาเราทำอะไรอย่างอื่นอยู่เราก็สามารถแบบได้รับความรู้ไปด้วยอะไรอย่างนี้คือวันนี้นะคะเราจะมาทำพอดแคสต์กันโดยการเราเนี่ยจะ challenge ให้แบบเสร็จในเวลา3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงใช่ทุกอย่างเลยก็คือตั้งแต่จะพูดกี่ชั่วโมงเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยคิดไงก็ค่อยคิดเดี๋ยวค่อยว่ากันก็คือยังไม่รู้เลยว่าจะแบบทำชื่ออะไรทำเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาเป็นว่าเราจะทำโอเคป่ะบอยโอเคมีเวลา3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ไม่น่ายากนะไม่น่ายากตัดเป็นใช่ปะก็พอมีศักยภาพอยู่ศักยภาพไปเอามาจากไหนฮะก็พอเคยเรียนบ้างตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแบบง่ายๆก็คือจริงๆคือแบบก็คือเลยเลือกทำพอดแคสต์เนี่ยเพราะมันไม่ได้ตัดยางมาก็เพราะมันเน้นความเรียวประมาณนึงอะไรเงี้ยมันเน้นยาวเนาะใช่เหมือนแบบก็คุยกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ไปศึกษามานิดนึงก็คือเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คืออย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะคือถ้าสมมติว่าใครอยากทำก็ทำเลยหลักๆที่เราควรมีคือต้องมีอย่างแรกเลยนะคือคอนเทนต์ว่าแบบเราอยากจะพูดเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ยสิ่งนี้สำคัญที่สุดหลายคนเวลาที่จะทำอาจจะแบบไปกังวลว่าเฮ้ยแบบเสียงมันจะดีไหมนู่นนี่แบบอะไรต่างๆเห็นภาพนะตอนมีครั้งนึงคืออยากทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบอย่างแรกที่ทำคือแบบไม่ได้คิดทำอะไรเลยซื้อของก่อนซื้อกล้องซื้อไมค์ซื้อแสงซื้อไฟโอ้โหครบสุดท้ายไม่ทำเห็นอยู่ตั้งที่บ้านใช่สุดท้ายทำไงสุดท้ายล่มหมดเลยโอเคก็คือทางที่ดีนะครับก็สตาร์ทจากการที่อยากทำอะไรก่อนนะครับใช่ก็คือแบบต้องเริ่มจากความอยากทำแล้วก็อย่างแรกคือคิดคอนเทนต์ว่าคอนเทนต์เราจะพูดเกี่ยวกับอะไรเงี้ยก็คืออาจจะเป็นคอนเทนต์ที่เราสนใจหรือเป็นคอนเทนต์ที่เรามีความรู้หรือเป็นคอนเทนต์ที่เหมือนเราจะพูดได้เรื่อยๆไม่เบื่ออะไรเงี้ยเพราะจริงๆโดยปกติคนทำพอดแคสต์คือเขาก็จะทำหลายๆเอพิโซดคืออย่างที่2เนี่ยที่อ่านมาเขาบอกว่าเราต้องแบบมีแบบ the audience of one ก็คือเหมือนว่าต้องคิดว่าคนฟังจะเป็นใครอะไรเงี้ยถ้าสมมติเราตั้งให้คนฟังเราเนี่ยเป็นแบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ยกับตั้งให้คนฟังเป็นแบบเด็กวัยเรียนอะไรเงี้ยก็คือเราก็จะพูดออกมาในเวที่ต่างกันลองพูดกับเด็กหนูเข้าใจไหมลูกผู้ใหญ่นะคะก็เป็นอะไรแบบนี้สูงอายุหน่อยโอ้คุณยาย หมาหมาจากนั้นก็คือแค่แบบทำกันบ้านว่าแบบแบบก็คือจะพูดอะไรก็อาจจะแบบเขียนเป็นสคริปต์คร่าวๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้แบบไหลโฟลว์ไปได้อะไรแบบนั้นแล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าปอนงั้นเราเริ่มจับเวลาเลยนะเริ่มจากอะไรนะ planning ก่อนวะไม่เราเริ่มจากคอนเทนต์เหรอคอนเทนต์ brainstorm มั้ยหรือว่าเราคิดจากเริ่มจากชื่อไหมชื่อพอดแคสต์เรานี่คือเราแบบตั้งแต่ศูนย์จริงๆเลยชื่อพอดแคสต์ไงเล่าให้ฟังงั้นเอาชื่อเหมือนกันแล้วกันเอาเป็นว่าคิดไปเถอะไม่เป็นไรหรอกมันก่อนเอาไปก่อนแล้วงั้นเอาเป็นชื่อเดียวไปก่อนแล้วกันว่าเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังพอดแคสต์อย่างที่2อาจจะต้องคิดแบบ mood and tone ความยาวของแคสอะไรเงี้ยเพราะคือเราควรมีสโคปไม่งั้นเราจะคุยไปเรื่อยๆไม่จบ mood and tone ก็เอาเป็นแนวไหนดีอยากได้แนวแบบ casual แบบว่าเหมือนคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยสีฟ้ามีความอาร์ติสติกอยู่นะเฮ้ยชอบเอาจริงฟ้าเหลืองฟ้าเหลืองละมีความสบายแบบฟ้าแบบฟ้าแบบมีความสบายแล้วก็มีความแบบโพสิทีฟได้ปะเฮ้ยชอบการที่แบบใช้สีมาเป็นตัวกำหนด mood and tone เอาเป็นว่าประมาณนั้นเอาเป็นว่าฟ้าเหลืองโอเคฟ้าเหลืองโอเคก็คือ mood and tone ผ่านไปแล้วก็ audience audience เราก็
ก็คือเป็นออเดียนช่องเราไหมก็คือเพราะว่าคือจริงๆช่องเราอายุประมาณเราดูหลังบ้านประมาณแบบ18-24เป็นกลุ่มคนที่ดูมากที่สุดของช่องเราก็คือประมาณรุ่นเดียวกันก็คือโอเคเอาไปแบบรุ่นเดียวกันแล้วเนาะแบบเหมือนคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนเฮ้ยมึงเฮ้ยแก เฮ้ยมึงโอเคโอเคงั้นก็ได้แล้วชื่อได้มูดแอนโทนได้ออเดียนซ์แล้วคอนเทนต์สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคอนเทนต์ก็คือเป็นอะไรก็ได้ที่แบบเราชอบหรือว่าเราสนใจหรือที่เราแบบแพชชั่นหรือที่เรามีความรู้อะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อกี้คือเจ๊ลองไอ้นี่มาลองแบบถามคนใน IG มาซึ่งก็คือเยอะเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบถามเรื่องเรียนเรื่องสอบข้าวเราดูเป็นคนมีความรู้เหมือนกันนะขอบคุณนะคะทุกคนที่มองในแง่นี้แต่ว่าเจ๊รู้สึกว่าแบบไหนๆก็มีปอนแล้วอยากพูดอะไรที่มันเราแบบ2 คนสามารถแชร์ได้ manage ความเครียดนู่นนี่อะไรเงี้ยการมองหมดไฟชีวิตด้านยากๆอันนี้ไหมเห็นเขาบอกว่าแบบ mindset ที่เปลี่ยนไปจากการโตขึ้นไปเรื่อยๆมันดูเป็นอะไรที่แบบทุกคนสามารถพูดถึงได้นะจริงๆนะจริงเราอยากคุยเรื่องอะไรแต่ก็จริงๆรู้สึกว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบใช่ปะพูดถึงเหมือนกันแบบใครก็แล้วแต่งั้นเดี๋ยวเรามาแบบแพลนคร่าวๆกันไหมว่าทำไมเราดีฟจังเลยอะทำเมื่อกี้สีฟ้าเหลืองไม่ใช่เหรอรู้สึกว่ามันจะฟ้าเหลืองนะอันนี้มันเริ่มมาสีเทาแล้วนะใช่หรอเอาเป็นว่าได้แล้วกันเถอะสรุปเอาท็อปปิ้งเรื่องนี้ไหมอันนี้แหละเนาะอันนี้แหละโอเคก็คือเรื่องนี้แหละแต่ก่อนอื่นเจ๊ว่าเดี๋ยวเราต้องแบบลิสต์คร่าวๆก่อนว่าแบบเราอยากได้แบบท็อปปิ้งคร่าวๆที่เราจะคุยกันก่อนอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็ได้ทำการลิสต์หัวข้อเรียบร้อยแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มอัดกันเลยดีกว่าปอนเพราะเขาบอกว่านี่เลยเหรอใช่ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมใช่คิดแล้วต้องอัดเลยโอเคมาดูนะคะว่าพอดแคสต์แรกของเราให้ฟังจะเป็นยังไงเริ่มอัดกันเถอะ Challenge ของเราในวันนี้นะคะก็คือการทำพอดแคสต์ให้เสร็จภายในระยะเวลา3 ชั่วโมงค่ะหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นหัวข้อเรื่อง mindset ที่เปลี่ยนแปลงไปในขณะที่เราโตขึ้นเรื่อยๆวัยของเราเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่กำลังก้าวผ่านชีวิตความเป็นวัยรุ่นสู่การเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีเรื่องราวต่างๆที่ทำให้เราทั้งโตขึ้นแล้วทำให้รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่แบบเปลี่ยนแปลงไป mindset ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะคุยเรื่องนี้จังงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม challenge ของเราเลยดีกว่าค่ะโดยในการทำ challenge ครั้งนี้นะคะฟังใช้โน้ตบุ๊ก ASUS VivoBook Pro มาเป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้ podcast ของเราเนี่ยสำเร็จง่ายขึ้นค่ะซึ่ง ASUS VivoBook Pro เนี่ยก็มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ทั้งภายในและภายนอกเลยโดยมีขนาดหน้าจอถึง2แบบนะคะทั้ง14 นิ้วและ 15.6 นิ้วแบบที่เห็นอยู่เนี่ยคือ14 นิ้วนะคะเน้นการพกพาแล้วก็น้ำหนักเบาอีกด้วยแค่ 1.4 กิโลเท่านั้นเองนอกจากนี้เนี่ยเขายังมาพร้อมกับสีใหม่คือเป็นสี Quiet Blue นั่นเองนะคะโดย ASUS VivoBook Pro เนี่ยมีหน้าจอที่เป็นหน้าจอ OLED ที่จะทำให้ภาพที่เห็นเนี่ยสีสดค่าสีตรงอย่างตัวฟังเองเนี่ยก็คือชอบดูหนังใช่ไหมก็คือดูหนังเนี่ยก็บอกเลยว่าสมจริงมากๆหรือใครอยากทำกราฟิกแต่งรูปตัดต่อวิดีโอต่างๆก็บอกเลยว่าเครื่องนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนอกจากนี้เนี่ยเขายังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เป็นการตัดแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายทำให้เราเนี่ยถนอมสายตาจากการที่แบบต้องมองนานๆและใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นแล้วก็สบายตาโดย CPU ของเครื่องนะคะเป็นแบบ AMD Ryzen 5000 Series ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงาน multitask สามารถเปิดวิดีโอและหน้าต่างๆเนี่ยทำงานพร้อมกันได้สะดวกยิ่งขึ้นคนที่แบบชอบทำงานไปฟังเพลงไปดู YouTube ไปอย่างเงี้ยก็บอกเลยนะคะว่าสะดวกมากๆเลยนอกจากนี้เนี่ยที่บอกว่าเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาก็บอกเลยว่าเหมาะจริงๆนะคะเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Microsoft Office Home and Student 2019ติดตั้งพร้อมใช้งานตลอดอายุเครื่องเลยและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่เราจะใช้ฟังก์ชันนี้ในการทำพอดแคสต์ในวันนี้ด้วยเนี่ยก็คือเขาเนี่ยมาพร้อมกับระบบตัดเสียงรบกวนรอบข้างให้กับไมโครโฟนหรือว่า AI Noise Cancelling นะคะเหมาะสำหรับยุคนี้มากๆเลยก็คือเราเนี่ยทำงาน work from home อะไรอย่างนี้เราจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีสมาธิในการโฟกัสมากขึ้นเพราะว่าตัดเสียงรบกวนรอบข้างให้หมดเลยหรือเวลาพูดอะไรเงี้ยคนในคู่สนทนาก็จะได้ยินเสียงชัดเจนไม่มีเสียงรบกวนอีกด้วยค่ะงั้นเรามาเริ่มอัดคอนเทนต์ของเรากันเลยดีกว่าค่ะตอนนี้คุณอยู่กับฟรังนาทีกุลเกียรติประภากรในวันนี้นะคะเราจะมาคุยในท็อปิกที่ว่า mindset ที่เปลี่ยนไปในขณะที่เราเนี่ยโตขึ้นไปเรื่อยๆ
ซึ่งวันนี้นะคะฟรังไม่ได้มาคนเดียวฟรังอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษก็ได้ สุดหล่อ อุ้ย สุด เป็นตัวเองแล้วอ่ะอุ๊ยหลุด สุดหล่อ อาจจะเริ่มจากคำถามที่ว่าตอนเด็กบอลอยากเป็นอะไร นักบินอวกาศ รู้สึกว่าอาจจะอยากเป็นแบบนักร้อง นักแสดง ไหนน้องร้องดิ รู้สึกว่าแบบชอบอะไรใหม่ๆเป็นคนแบบ รู้ตัวว่าแบบตัวเองอ่ะ ไม่ชอบอะไรที่อยู่แบบอยู่ที่เดิม หรือแบบไม่ชอบอะไรที่แบบอยู่นิ่งอะไรเงี้ยชอบแบบความท้าทายใหม่ๆในชีวิต passion ในชีวิตคืออะไร passion คือเงินได้ปะ เนี่ยคือแบบสุดท้ายแล้วแบบเขาจะมีคำถามที่แบบไม่มีใครสามารถตอบได้ปะว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไร ชีวิตอ่ะมันเหมือนงานศิลปะของเราอ่ะ อืม แบบมันไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะ ซึ่งมันจะเป็นแบบไหนก็ได้เลย แล้วมันก็ไม่ได้มีใครมาเป็นตัวกำหนดคุณค่าว่าแบบชีวิตของใครแบบดีกว่าของใคร สวยกว่าของใครหรือแบบมีค่ามากกว่าของใครอะไรเงี้ยวาดชีวิตในแบบของเราเองอ่ะ ไม่ต้องแบบไปเอาไปเปรียบเทียบกับใครหรืออะไรเงี้ย และนี่นะคะเราก็ได้สร้างคอนเทนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วก่อน ซึ่งจากที่อ่านมาเขาบอกว่าก็คือคอนเทนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแหละ ซึ่งครั้งแรกอะเนาะก็ดีแหละไม่รู้เอาเป็นว่าเราก็ได้ทำคอนเทนต์เรียบร้อยแล้วแต่ต่อไปมันก็จะยังมีเรื่องราวการที่เราจะทำให้มันเป็นพอดแคสต์ได้เราก็อาจจะต้องมีจิงเกิลไหมก่อน บีด บีทเข้า เราต้องแบบ เข้าคอนเทนต์อะ mix เพลงนะ ติดลิขสิทธิ์ งั้นเดี๋ยวเรามาเลือกจิงเกิลกันดีกว่าว่าแบบเอาแบบเป็นจิงเกิลไหนดีเฮ้ยฟรีจิงเกิล for podcast start free นะ มัน start free now แต่มันต้องเสียเงิน later ไม่นี่มันมีฟรี เราเป็นมูดไหน มูดเป็นแบบสบายๆ happy อ่ะ carefree ไหม love ก็ได้อะ love uplifting ก็ได้นะ upbeat uplifting งั้นเราได้แล้ว ได้ละ ได้จิงเกิลแล้วอะไรต่อ ต้องมีไอ้นี่ภาพป โล ก โก้ ไหม วะโลโก้ เล่าให้ฟังอะนะ โลโก้กับภาพปกเหมือนกัน ก็เหมือนกันแหละ โอเค จริงๆอะคือมันจะมีแบบบางที่มันจะมีเป็นโลโก้แบบโลโก้ช่องพอดแคสต์แล้วก็เป็นแบบภาพปกของแต่ละคลิปไงแต่ว่าเราจะมี อันเดียวก่อน อันเดียว อันเดียวพอ เพราะฉะนั้นอันเดียวพอสรุปเราจะใช้ชื่อหัวข้อว่าอะไรเนี่ย ตอนแรกแค่ตั้งไว้เป็นไอเดียว่าแบบ mindset ที่เปลี่ยนไปในขณะที่โตขึ้นเรื่อยๆหรือเอาแค่แบบประโยคนึงที่พูดอะไรเงี้ยมาใช้เป็นหัวข้อ ได้ยากละพูดเป็นหลายประโยค พูดเป็นพันประโยคเลย อะไรดีวะการเติบโต ก็กูไม่งับนะคำแรกที่พูดออกไปเลย การเติบโต กูไม่งับแล้วก็ เป็นรูปแบบ ข้างล่างก็แบบเขียนแบบอธิบาย mindset ที่เปลี่ยนไป ได้ growing up mindset ที่ สรุปกลับมาเป็นคำแรกที่พูดไปนะฮะ ได้โอเคงั้นได้หัวข้อแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาทำอันนี้ไหม mindset ที่เปลี่ยนไปโอเค เดี๋ยวเราจะมาทำภาพปก ฮะ เคยเรียนปะ Photoshop Photoshop เหรอไม่เป็นไรเราค่อยๆทำ ค่อยๆทีนิดทีหน่อย นี่แบบยังไม่2 ทุ่มเลยนี่เรามีเวลาเหลือนะเราเหลือ 50 เราเหลือตั้งชั่วโมงกว่านะบอล ชั่วโมงกว่า ใช้เวลาไปกับการทำสิ่งนี้แหละชั่วโมงกว่าโอเคแล้วเราเป็นยังไงดี ก็เดี๋ยวใช้ Photoshop ในการสร้าง ความรู้อันน้อยนิดและ สร้าง Photoshop ขึ้นมานะ ได้เหรอ เน่ดีอยู่ ก็ได้อยู่นะ เหรอวะได้ ได้อยู่ อันนี้แหละเรามีปกแล้วเรามีจิงเกิลแล้วเรามีเนื้อสตอรี่แล้วเราทุกอย่างมารวมกัน ซึ่งทำใน ASUS VivoBook Pro 14 ก็คือเร็วมากแน่นอน เพราะว่าเครื่องมันแรง CPU มันแรงนะจ๊ะนี่เอามาต่อกันแบบนี้นี่เราก็ตัดช่วงไร้สาระออกไปซึ่งเยอะอยู่ ตัดช่วงไร้สาระออกไปเยอะแล้วก็เรนเดอร์จ้านี่เฮ้ยเร็วว่ะ เร็วมากปกติมันต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยป่ะเรนเดอร์อะไรน่าจะนะจำได้ใช่ไหมโบกว่าจะส่งมาให้ทีนี่นานเชียว ต้องใช้แล้วนะเนี่ย ASUS VivoBook นะเร็วมากเสร็จแล้วyes ทันเวลาจ้า20:50จ้านี่ยอดแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอาไปลงแล้วก็อัปโหลด yes อัปโหลดไม่ยากง่ายเอาจริงมันดีมากเลยนะรู้สึกว่าเอาจริงคือแบบทุกอย่างมันเริ่มจากการไม่เป็น
แต่สุดท้ายมันก็จะออกมาถ้าสมมติเราแค่อยากทำ ใช่ออกมาดีหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า อีกเรื่องหนึ่ง มันออกมาแน่ แต่ว่ามันออกมาตอนเริ่มทำ YouTube ก็คือเริ่มจากอะไรประมาณนี้เหมือนกัน ๆ แบบว่าเริ่มจากแค่แบบ จำได้ แค่อยากทำซึ่งไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีอยู่ๆก็ถือกล้องแล้วก็แบบ อ่าฮะ ถ่ายแต่ว่าสุดท้ายมันก็แบบออกมาจะมีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมติใครอยากลองทำพอดแคสต์ก็ไปลองทำกันได้นะคะ ก็สนุกดีได้ตกตะกอนชีวิตตัวเองเหมือนกันอะหลายๆเรื่องเราไม่เคยคิดอะหมายถึงว่ามันอาจจะอยู่ลึกๆแต่ว่าเราไม่ได้คิดอะ ไม่ได้ใช้เวลากับมันปะ ใช่ไม่ได้ใช้เวลากับมันไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีอะแต่แค่รู้สึกว่าแบบแค่มีความสุขในทุกๆวันอะไรเงี้ยแล้วก็คาดหวังกับแบบคนอื่นมองอะไรยังไงน้อยลงเหมือนกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบถ้าวันนี้แฮปปี้ดีก็โชคดีแล้วอย่าได้ทำอะไรที่ชอบแบบทำ YouTube ทำนู่นทำนี่ได้ลองอะไรใหม่ๆได้ทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีสุดท้ายมันจะดีในค่ะนี้ก็ถือว่าเราทำภารกิจได้สำเร็จนี่ก็คือภายในเวลา3 ชั่วโมง ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ถ้าสมมติมีใครอยากได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือถ้าสมมติพอดแคสต์มันแบบมันเวิร์กอะแล้วอนาคตก็ไม่แน่อาจจะทำต่ออะไรอย่างงี้แต่เดี๋ยวค่อยคิดมากเลยค่ะเอา YouTube ไปรอก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง กระดิ่ง ด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไว้เจอกันครับ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ASUS VivoBook Pro 14ขอบคุณที่มาช่วยสนับสนุนทำให้คลิปวันนี้อัพเร็วมากเลยเรนเดอร์เร็วมากทำให้แบบว่าเสร็จทันเวลานะคะบ๊ายบาย